ที่นี่สถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า FM 101.5 คลื่นสีขาววิทยุเพื่อปวงชนข่าวสารบันเทิงและความมั่นคงของชาติพบกับผมรัชตะสมรธินกรในรายการคุยข่าวเข้มทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ 3 เชียงใหม่ FM 101.5 เมกะเฮิรตซ์ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 20:15 นาทีถึง 21:00 น.สนใจติดต่อโฆษณารายการคุยข่าวเข้มหมายเลขโทรศัพท์ 085-157-7465 085-157-7465 สมาคมส่งเสริมการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐภาคประชาชนหรือสตป.เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญของไทยเลขที่จดทะเบียนจอจาน 4654/2550 กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยสตป.ภาคเหนือรับเรื่องราวร้องทุกข์ปัญหาเดือดร้อนใจต่างๆของพี่น้องประชาชนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบการถูกเลือกปฏิบัติการถูกละเมิดสิทธิการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ส่งเรื่องราวของคุณผ่านทางอีเมลstpnews@gmail.com คุณสามารถร่วมสนับสนุนการขับเคลื่อนสตป.ภาคเหนือ 17 จังหวัดผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์ถนนช้างคลานเชียงใหม่เลขที่บัญชี 005-1-951-81-6 เลขที่บัญชี 005-1-951-81-6 ชื่อบัญชีสตป.ภาคเหนือสายด่วนฮอตไลน์ 085-120-3087 เชียงใหม่ทอล์กทุกเรื่องราวข่าวสารล้านนาสู่สายตาชาวโลกอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในการนำเสนอเรื่องราวความเป็นล้านนาศิลปะวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์อันยาวนานให้ชาวโลกได้รับรู้ผ่านหนังสือพิมพ์เชียงใหม่ทอล์กภาคภาษาอังกฤษวางแผงทุกๆ15วันทั่วเชียงใหม่และเมืองท่องเที่ยวทั่วไทยข่าวสารกว้างไกลสู่สากลสนใจลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ติดต่อทีมงานหนังสือพิมพ์เชียงใหม่ทอล์ก 085-157-7465 และ 086-117-6179 หรือติดตามเรื่องราวได้ทาง Facebook เชียงใหม่ทอล์กฟิปเปอร์ไบค์จักรยานทรงตัวเสริมทักษะสำหรับพัฒนาการเด็กฟิปเปอร์ไบค์จักรยานทรงตัวที่สามารถเรียนรู้การทรงตัวการตัดสินใจและการใช้ไหวพริบในการควบคุมทิศทางสร้างความมั่นใจให้กับเด็กที่มีการพัฒนาการตั้งแต่อายุ2 ขวบขึ้นไปจักรยานฟิปเปอร์ไบค์สนใจติดต่อที่เชียงใหม่คิดไบค์ช็อปเลขที่ 220/1 ซอย 2 หมู่ 5 ถนนเชียงใหม่ลำพูนตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ 083-031-661-053-325-489 ติดต่อคุณปื๊ดพิสิทธิ์บุญยฤทธิ์คีสเซนมี่ออกซิโฟมนวัตกรรมเพื่อการทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกเพิ่มความยืดหยุ่นและความสมดุลให้กับเซลล์ผิวด้วยเนื้อเจลพิเศษที่แปลงสภาพเป็นฟองอนูออกซิเจนบริสุทธิ์สู่ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้าขจัดปัญหาฝุ่นละอองและคราบไขมันบนใบหน้าสาเหตุหลักของการเกิดสิวหรือทำความสะอาดเครื่องสำอางกันน้ำในขั้นตอนเดียวสนใจติดต่อสินค้า 087-096267 คีสเซนมี่ออกซิโฟมผิวหน้าสะอาดสดใสทุกวันอย่างมั่นใจเฮอร์มิสวีนัสสมุนไพรสำหรับสตรีขนาด20 แคปซูลต่อกล่องทะเบียนเลขที่ยา G149/57 ใบอนุญาตให้โฆษณายาคท1797/2558เฮอร์มิสวีนัสบำรุงโลหิตช่วยในการกระชับมดลูกลดอาการตกขาวแก้ปวดประจำเดือนมาไม่เป็นปกติช่วยให้หน้าอกเต่งตึงลดอาการอักเสบในช่องคลอดผิวพรรณเปล่งปลั่งกลิ่นกายหอมต้านอนุมูลอิสระสนใจติดต่อสอบถาม 087-096-2627 Hermes วีนัสสมุนไพรที่จะทำให้คุณสุภาพสตรีคลายกังวล ความรักอันใดแม้รัก
จากอดีตทหารไทยผู้กล้าปกปักรักษาอธิปไตยเพื่อให้พี่น้องชาวไทยอุ่นใจสืบมาการทำงานของทหารไทยที่กล้าหาญชาญชัยได้สร้างความอุ่นใจตลอดมาทหารไทยผู้เสียสละและยึดมั่นปกปักรักษาอธิปไตยของเราให้พวกเราได้อยู่ดีและมีความมั่นคงของประเทศทหารไทยก้าวต่อไปเพื่อชาวไทยอุ่นใจร่วมใจพัฒนาหมดเลือดเนื้อเราชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วขอเผาผู้เคยรับฟังเดฟเอ็ม101.5 เมกะเฮิรตซ์ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการคุยข่าวเข้มดำเนินรายการโดยรัชตะสมรทินกรสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและนี่คือคุยข่าวเข้มทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก FM 101.5 เมกะเฮิรตซ์วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ฝากถึงคุณฟังที่ฟังอยู่ในตอนนี้เกี่ยวกับประเด็นที่เราตามต่อสำหรับเรื่องราวของรถแดงรถ2แถวรถแท็กซี่หรือจะเป็นประเด็นของรถฮูเบอร์ซึ่งยังถือว่ายังผิดพระราชบัญญัติขนส่งของประเทศไทยอยู่แล้วก็ยังมีการพูดคุยหารือกันอยู่พอสมควรและแน่นอนเรียนไปถึงผู้ที่ขับขี่รถแท็กซี่รถ2แถวที่ฟังอยู่ในตอนนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะมีท่านประธานสหกรณ์ลานนาเดินรถซึ่งกำกับดูแลสมาชิก4ล้อแดงและรถแท็กซี่ในจังหวัดเชียงใหม่จะเข้าสายมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นปัญหาที่เป็นประเด็นสร้างความตั้งคำถามให้กับสังคมอยู่ตอนนี้ท่านสิงห์คำนันติประธานสหกรณ์จะเข้าสายมาพูดคุยกับเราอีกสักครู่เดียวครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยในประเด็นของเรื่องราวของรถที่ให้บริการสาธารณะที่เป็นสาธารณะให้กับเมืองเชียงใหม่เราไปพูดถึงประเด็นที่เป็นข่าวแล้วก็มีการพูดคุยในสื่อโซเชียลอย่างมากสำหรับกรณีของผู้ต้องหาทั้ง3คนน้องเปรี้ยวน้องแจ้น้องเอิญสำหรับกรณีที่บอกว่าในการที่ถูกจับกุมแล้วก็มีกรณีของการแต่งหน้าทาปากมาสหน้าในสถานที่จับกุมแล้วก็เป็นภาพออกมาในสื่อโซเชียลต่างๆและรวมไปถึงการไม่ใส่กุญแจมือนะก็สร้างความสงสัยซึ่งเราก็ได้รับรายงานมาคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องกรณีอย่างนี้ว่าเขาอาจจะเป็นในแง่ของอยู่ในช่วงของการปฏิบัติการในแง่ของจิตวิทยาเพื่อที่จะให้ผู้ต้องหานั้นได้เกิดความผ่อนคลายไม่ให้เกิดความเครียดและก็จะได้ให้การที่เป็นประโยชน์สำหรับสำรวจสืบสวนสอบสวนต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากทางสื่อต่างๆหลายคนก็ตั้งประเด็นในสิ่งนี้ภายหลังการมอบตัวของ3ผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพน้องแอมทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาได้เข้าสอบถามกับผู้ต้องหาด้วยตัวเองโดยหนึ่งในประเด็นที่สื่อมวลชนและสังคมตั้งต่างให้ความสนใจเหตุใดถึงต้องหั่นศพอย่างโหดเหี้ยมซึ่งประเด็นนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาก็ได้เปิดเผยว่าจากการที่ได้พูดคุยในเบื้องต้นกับผู้ต้องหาทั้ง3คนน้องเปรี้ยวนะฮะหรือนางสาวเปรี้ยวก็ได้ยืนยันว่าเหตุทั้งหมดเป็นเพียงประเด็นความแค้นส่วนตัวก็อยู่ในลักษณะการตัดสินใจระหว่างถ่วงน้ำหรือจะหั่นชำแหละศพเพื่อเป็นการอำพรางคดีก็ตัดสินใจอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่กรณีของการที่จะไปถ่วงน้ำก็กลัวว่าจะนำพาไปสู่การพิสูจน์ค้นหรือการพิสูจน์ศพของผู้ที่เป็นเหยื่อได้ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการชำแหละศพน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับในการอำพรางคดีมากกว่าน้องเปรี้ยวเล่าว่าก่อนหน้านี้ตนเองกับผู้เสียชีวิตได้รู้จักกันและก็ทำงานด้วยกันแต่เกิดปัญหากันเพราะว่าเมื่อปีที่แล้ว2559น้องแอมถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ฐานเสพยาเสพติดกระทั่งได้มีการเชื่อมโยงมาถึงตนเองทำให้เจ้าหน้าที่ได้ขยายผลสืบสวนมาถึงตนเองด้วยจึงทำให้เกิดความแค้นในตัวผู้เสียชีวิตทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังระบุเพิ่มเติมว่าจนกระทั่งล่าสุดบังเอิญมาเจอกับน้องแอมอีกครั้งด้วยความเครียดแค้นที่ยังสะสมไว้ยังคงอยู่
จึงได้คิดวางแผนที่จะสั่งสอนออกอุบายนัดมาเจอกันแล้วก็ชักชวนกันขึ้นรถเหตุทั้งหมดเกิดขึ้นบนรถพวกเราทำร้ายเหยื่อบนรถแต่อาจจะรุนแรงเกินไปทำให้เหยื่อเสียชีวิตและในเวลาต่อมาน้องเปรี้ยวกับพรรคพวกที่อยู่ในภาวะอาการความแค้นก็เลยช่วยกันคิดหาทางออกว่าจะจัดการกับร่างของน้องแอมอย่างไรโดยมีแนวคิดอำพรางอยู่2ทางก็คือโยนถ่วงน้ำหรือจะหั่นศพอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ฟังเมื่อสักครู่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยศพก็เริ่มมีการแข็งตัวแล้วนะครับทั้งหมดก็เลยระดมความคิดกันในบรรดาผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ร่วมกันฆ่าน้องแอมก็เลยว่าหากถ้าโยนทิ้งน้ำไปอีกไม่นานร่างก็คงจะลอยขึ้นมาจึงตัดสินใจครับว่าอย่างนี้เราชำแหละศพกันดีกว่าแล้วก็ยัดใส่ท่ออำพรางเอาไว้ก่อนแต่หลังเกิดเหตุหรือหลังจากก่อเหตุทั้งหมดมีการแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางนางสาวเปรี้ยวกับพรรคพวกก็บอกว่าเราหนีไปประเทศเพื่อนบ้านดีกว่าเพื่อที่จะเข้าทำงานสักระยะหนึ่งก็คือไปทำงานที่เราคุ้นเคยก็คือร้านคาราโอเกะแต่ปรากฏว่าคดีดังกล่าวกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศก็เลยทำให้ไม่กล้าหลบหนีไปไหนและก็เกรงว่าคนที่จะช่วยเหลือให้ที่อาศัยจะเดือดร้อนไปด้วยเมื่อตั้งสติและก็สำนึกผิดได้แล้วสิ่งที่ก่อให้เกิดการทำผิดในครั้งนี้จึงตัดสินใจเข้ามอบตัวและก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาอย่างนี้เป็นต้นนั่นก็คือคำพูดของน้องเปรี้ยวซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีการทำแผนประกอบการรับสารภาพที่จังหวัดขอนแก่นก็ดูจากภาพบรรยากาศก็มีผู้คนเข้าไปเยอะสื่อมวลชนก็พยายามที่จะพูดคุยแล้วก็สอบถามผู้กระทำความผิดทั้ง3คนแต่ก็ไม่ได้รับการให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราสะท้อนถึงวิถีชีวิตของผู้คนการอบรมเลี้ยงดูน้องเปรี้ยวซึ่งเป็นคนเดียวในจำนวนผู้ต้องหา3คนมีการใส่เสื้อเกราะบังกระสุนส่วนน้องอีก2คนนั้นก็เข้าใจว่าอาจจะไม่ได้เป็นเป้าของความเกลียดชังแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการกระทำความผิดในครั้งนี้ก็ฝากไว้ถึงความประมาทในอารมณ์ของตนเองและก็รวมไปถึงการนำพาไปสู่อารมณ์ชั่ววูบก็บอกว่าเกิดอารมณ์ชั่ววูบและบันดาลโทสะไปถึงขั้นทำร้ายจนไปทำให้น้องแอมถึงกับเสียชีวิตเลยทีเดียวนี่คือบทเรียนราคาแพงสำหรับสังคมสำหรับ3สาวซึ่งมีอายุไม่มากเพียง24ปีเท่านั้นและก็ทราบมาว่าสำหรับน้องเปรี้ยวนั้นก็อายุเพียง24ปีเท่านั้นเองแล้วก็มีบุตรวัย9ขวบนั่นหมายถึงว่าเธอท้องตั้งแต่อายุ15ขวบเลยทีเดียวก็เป็นปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นและแลดูว่าน่าจะเป็นปัญหาการสะท้อนบอกถึงการอบรมเลี้ยงดูของผู้ปกครองที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แลดูว่าไม่มีเวลาที่จะอบรมเลี้ยงดูหรือสอนให้รู้ความผิดชอบชั่วดีเนื่องจากว่าเกิดในครอบครัวที่อาจจะยากจนอย่างนี้เป็นต้นก็แน่นอนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันสำหรับประเด็นนี้เอาล่ะคุณผู้ฟังครับสำหรับประเด็นวันนี้เราพูดถึงประเด็นที่เป็นปัญหาร้อนของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างมากสำหรับกรณีของรถ2แถวหรือรถแดงหรือรถแท็กซี่และก็รวมไปถึงผู้ที่นำรถเข้าไปสู่ระบบขนส่งในรูปแบบใหม่ก็คือ Uber แล้วก็เกิดการแย่งชิงลูกค้ากันเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรท่านประธานสหกรณ์ลานนาเดินรถ2แถวแล้วก็รถแท็กซี่จังหวัดเชียงใหม่ท่านสิงห์คำนันติตอนนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับก็ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่ถือว่าเป็นประเด็นพูดคุยกันมาพอสมควรแล้วก็เป็นประเด็นที่ชาวบ้านรวมไปทั้งหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนั้นก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องราวที่มาที่ไปสำหรับประเด็นของรถ2แถวแล้วก็รถแท็กซี่และก็มีกรณีที่อาจจะสร้างความตกอกตกใจนะสำหรับคู่กรณีของรถ Uber มันเป็นยังไงครับก็ที่จริงนะครับก็รถพวกนี้นะฮะซึ่งเป็นรถผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมก็พอดีเราอย่างที่เกิดเหตุการณ์ที่แล้วมาก็คือที่อาเขตใช่ไหมครับใช่ครับที่อาเขตก็เราตั้งคิวกันอยู่ใช่ไหมครับแต่ทีนี้รถ Uber เนี่ยรถที่ผิดกฎหมายเนี่ยมาวิ่งรับส่งเนี่ยวันหนึ่งเป็น10-20 เที่ยวเราก็เห็นอยู่โอ้ฮะแล้วก็พวกเราก็นั่งดูเหลืออดอะครับตาปิ๊บๆเลยนะฮะเหลืออดจริงๆเพราะว่า
เราไม่ได้คนอ่ะแล้วก็อยู่รถผิดกฎหมายพวกเนี้ยมาจอดรับส่งวัน10-20 เที่ยวนะครับแล้วก็เจ้าที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับเจ้าที่อยู่ข้างในทั้งตำรวจแล้วก็ทั้งขนส่งนะครับเราคือมันมารับแป๊บเดียวก็ออกแป๊บเดียวก็ออกนะครับมันรีบเพราะว่ารู้อยู่แล้วรู้ตัวอยู่แล้วว่าทำไม่ถูกต้องใช่ไหมครับไม่ลงรถด้วยก็เขาใช้แอปทางโทรศัพท์ใช่ไหมเพราะว่ารถพวกนี้เราจะมีข้อมูลอยู่ทั้งหมดที่มันรับมาส่งเนี่ยเป็นรถที่เปโอเปอร์ทั้งหมดแล้วก็ไม่แอบอ้างว่าไม่ใช่รับเพื่อนเนี่ยมันรับวันไปเที่ยวแบบนี้ก็ไม่ต้องมีรถขนส่งสาธารณะเขามารับเองทั้งหมดไม่ดีกว่าเลยใช่ไหมอ๋อฮะแล้วเรารู้ได้ไงว่ารถคันนั้นเป็นรถที่มีพฤติกรรมที่เข้าข่ายผิดกฎหมายก็คือพูดง่ายเป็นรถหนึ่งในสมาชิกของ Uber ก็เรายังมีแอปอยู่นะครับคือเราก็มีสายอยู่ข้างในใช่ไหมครับพวกนี้มันจะมีเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่แต่ละจุดใช่ไหมฮะมันก็จะมีอยู่ในโทรศัพท์มันจะอยู่ตรงนั้นบางนี่เรียกแล้วก็รีบไปรับเลยตรงนี้ไม่อยู่ทุกจุดครับแล้วก็ข้อมูลก็คือเราจะมีเลขทะเบียนรถอะไรพวกเนี้ยมันซ้ำอยู่อย่างเขาอ้างว่ามารับเพื่อนรับญาติเนี่ยโอ้ญาติมีเป็น10 เที่ยวหรือ3-4 เที่ยวเหรอใช่ไหมฮะก็คือเรามีข้อมูลถ้ามีข้อมูลเราไม่ดำเนินการท่านกำลังบอกว่าในส่วนของผู้ขับขี่รถ2 แถวหรือแท็กซี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายพรบขนส่งก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องทุกอย่างตามเงื่อนไขตามพรบต่างๆแต่ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า Uber แล้วก็เป็นรถที่มีพฤติกรรมที่ลักษณะแย่งลูกค้าว่างั้นเถอะก็สร้างการเสียโอกาสให้กับกลุ่มของท่านเองเรื่องอย่างนี้อยากจะสะท้อนไปถึงผู้ที่ขับรถ Uber เอากันตรงๆเลยว่าท่านอยากจะบอกเขาอย่างไรครับก็ถ้าเขาอยากจะมาขับรถขนส่งสาธารณะเขาก็ทำมันถูกต้องตามกฎหมายเมืองไทยเราก็ไม่ว่าใช่ไหมเราก็ไม่ว่าถ้าทำถูกต้องใช่ไหมครับเราก็ไม่ว่าก็ทุกคนน่ะที่ทำมากินโดยสุจริตอย่างพวกเราแล้วพอเขามาทำผิดกฎหมายเงี้ยใช่ไหมโดยที่แล้วกฎหมายไม่อยู่ตรงไหนประเทศไทยใช่ไหมฮะก็ขอร้องนะครับถ้าคุณอยากทำให้มันถูกต้องกติกามันมีอยู่บ้านเมืองเนาะถ้าทุกคนไม่ปฏิบัติตามกติกาของบ้านเมืองแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะใช่ไหมผมก็ฝากตัวเนี้ยฝากผู้ที่เขาเรียกโดดเข้ามาในธุรกิจขับรถUber ถูกต้องไหมฮะใช่เพราะว่าการที่เรามาขับรถสาธารณะเนี่ยอย่างใบขับขี่สาธารณะเนี่ยโดนละเรากว่าจะทำใบขับขี่สาธารณะมาขับมาเนี่ยไม่ใช่ใช้เวลาวัน2 วันนะเป็น3 เดือน4 เดือนต้องตรวจประวัตินะฮะความเป็นมาทั้งหลายแหล่เนี่ยถ้าเราไม่รีบดำเนินการตั้งแต่ต้นนะอีกหน่อยมันเกิดปัญหาอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นมากมายมันจะแก้ไขที่ปลายเหตุใช่ไหมเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครทีนี้ถามมีประวัติอยู่ในทะเบียนเลยถามท่านประธานสหกรณ์ลานนาเดินรถอย่างนี้แล้วเขามองว่าอย่างนี้เราทำเกินกว่าเหตุไหมในการที่ไปร้อมเพื่อที่จะจับกุมหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมไม่ปล่อยเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือขนส่งจังหวัดอย่างนี้เป็นต้นก็ในตรงจุดนี้นะครับก็ที่อยู่ข้างในนะมันแวบไปแล้วเราไม่ใช่ไปล้อมไปอะไรเราเพียงแต่ไปบอกเขาบอกว่าคุณน่ะทำผิดนะนะฮะทำผิดทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายถ้ายังไงก็ให้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่ว่าใช่ไหมแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ออกข่าวกันเยอะแยะเลยนะฮะแม้แต่ที่ประชุมที่กระทรวงท่านรองปลัดหรือว่าที่บดีเขาก็บอกว่าช่วงเนี้ยคนทำผิดกฎหมายเขากำลังศึกษาอยู่6 เดือนหรือปีหนึ่งใช่ไหมให้ระงับไม่ให้วิ่งเพราะรถมันผิดกฎหมายแต่ก็ยังมีคนฝืนวิ่งอยู่ในตอนนี้ก็มันอยู่ที่ผู้บริหารเห็นผู้บริหารที่คุยนะเป็นผู้หญิงที่เป็นUberประเทศนะเป็น Uber เนี่ยเขาบอกเขาไม่สนเพราะว่าเขาบอกว่าประเทศเราเลยว่าไอ้ตรงจุดเนี้ยหาว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีกฎหมายล้าหลังตั้งแต่ปีพ.ศ. 22เป็นอย่างนั้นไปก็ในเมื่อคุณเข้ามาอยู่ตรงจุดเนี้ยประเทศเรามีกฎหมายตัวเนี้ยนะฮะก็ต้องเคารพในกติกาอย่างเราไปต่างประเทศเราก็ต้องเคารพในกติกาของกฎหมายของประเทศนั้นใช่ฮะใช่มันคุณต้องคิดแบบเนี้ยถ้ามาแก้กฎหมายอะไรเรียบร้อยมา
รถสามารถรถส่วนบุคคลมาทำเป็นรถสาธารณะได้ใช่ไหมโดยที่ไม่จดทะเบียนแล้วก็ไม่ว่าแล้วก็จะไม่จดทะเบียนเหมือนกันจะทำผิดกฎหมายเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วบ้านเมืองเนี้ยกติกามันอยู่ตรงไหนอ่ะก็คือบอกว่ากฎหมายดูแลกันได้ไหมให้บังคับใช้กฎหมายแล้วก็ว่ากันไปตามกติกาสังคมใช่อันนี้เขาฝืนเนี่ยขนาดผู้หลักผู้ใหญ่ที่กระทรวงนะที่ปลัดเขายังไม่ฟังเลยเขายังทำนะแบบนี้มันประเทศไทยเราจะไปยังไงต่อเอายังไงต่อด้านกฎหมายครับคุณผู้ฟังครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานสหกรณ์ลานนาเดินรถนะฮะหรือรถ2แถวแดงแล้วก็รถแท็กซี่ขออภัยฮะ4ล้อแดงนะ4ล้อแดงแล้วก็รถแท็กซี่เชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นอีกคำถามหนึ่งที่เขาถามกันมาตรงๆว่าแล้วเป็นทางเลือกที่ดีต่อผู้บริโภคก็หมายถึงว่าผู้ใช้บริการมันดีกว่าไหมถ้าผู้บริโภคจะเลือกหยิบจับใช้บริการเพราะว่าโยนคำถามไปที่ว่าแล้วในส่วนของ4ล้อแดงนั้นมีการพัฒนาปรับปรุงการให้บริการอย่างไรบ้างรวมไปถึงค่าบริการต่างๆท่านได้มีการวางกรอบในกลุ่มของสมาชิกสหกรณ์อย่างไรบ้างครับก็เดี๋ยวนี้เราวางกรอบในปีนี้นะในร่วมกับขนส่งมทบ33แล้วก็ตำรวจแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เราปรับเปลี่ยนรถที่เป็นรถไม่ประจำเส้นทางเป็นไม่ประจำเส้นทางมีราคาชัดเจนนะฮะที่ติดข้างรถนะครับซึ่งเราก็มีการพัฒนาในจุดหนึ่งนี่เมื่อแอป4ล้อแอปแท็กซี่ที่กำลังเกิดขึ้นมาใช่ไหมอันนี้คือการเราพัฒนามาได้อีกส่วนหนึ่งหมายถึงว่าแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ใช่ไหมใช่ใช้รถ2แถวเราสามารถเรียกบริการได้อย่างนี้เลยนะอันนี้ร่วมกับขนส่งและอีกไม่นานก็จะมีแท็กซี่โอเคอัจฉริยะ VIP นะฮะซึ่งก็อยู่ในช่วงของที่จะประกาศใช้อยู่จากกรมการขนส่งทางบกซึ่งก็เป็นทางเลือกที่ต้องถูกต้องก่อนถ้าไม่ถูกต้องเราไม่ทำก็คือว่าไปตามตัวบทกฎหมายเพราะว่าเราต้องยึดถือกฎหมายเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมครับนะฮะอันนี้คือประเด็นข้อที่1ก็คือต้องอันดับแรกต้องถูกต้องตามกฎหมายส่วนในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างหรือการปรับปรุงในด้านให้บริการเราก็กระทำอยู่ถูกต้องไหมใช่กระทำอยู่พัฒนาอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าเราอาจจะไม่มีทุนเยอะเหมือนเอกชนต่างประเทศเขาเราค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมครับนั่นหมายในจุดเนี้ยถามท่านขนส่งจังหวัดมช.ร่วมกับมช.ของดร.ปุ่นนะครับที่กำลังพัฒนาระบบตัวเนี้ยให้มันชัดเจนเป็นแอปพลิเคชันแน่นอนครับเป็นแอปพลิเคชันสำหรับยุคไอทียุคพัฒนายุคปัจจุบันแล้วก็พัฒนาไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าทุกอย่างเราตั้งอยู่ในกติกาของประเทศไทยก็คือกฎหมายของประเทศไทยอันนี้คือมุมของสหกรณ์ลานนาเดินรถทีนี้ถ้าจะถามในด้านของในห่วง20 ปีที่ผ่านมาจนมาถึงณวันนี้แน่นอนวันนี้ท่านเป็นสมัยที่2แล้วผมเชื่อว่าท่านก็อยู่วงการนี้มานานพอสมควรท่านสิงห์คำนะครับอยากจะกลับเรียนว่าอยากเรียนถามว่าในห่วง10 ปีและ20 ปีที่ผ่านมานั้นในส่วนของการพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างในการให้บริการกับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นั้นท่านเห็นการเปลี่ยนแปลงในแง่ที่ทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไรบ้างครับก็เมื่อก่อนนะครับนะฮะเมื่อประมาณ10 กว่าปี20 กว่าปีก่อนเราไม่มีแท็กซี่มิเตอร์นะครับนะฮะเราจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนำร่องในส่วนภูมิภาคของที่แรกของประเทศนะครับที่จะมาให้ประชาชนใช้บริการเป็นทางเลือกหนึ่งเพราะว่าแท็กซี่มิเตอร์เราเมื่อก่อนไม่มีนะฮะมันเราเกิดครั้งแรก1 ตุลา 2546นะฮะในตัวเนี้ยก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งแล้วก็ส่วนอีกทางเลือกเดียวคือรถเมื่อก่อนเนี่ยเราพัฒนาจากรถเล็กๆนะครับที่ดูเก่านะฮะเก่าแก่20 30 40 ปีเดี๋ยวนี้เราพัฒนาเป็นรถใหม่ๆสะอาดนะครับเปลี่ยนรถใหม่นะปีนี้รู้สึกว่าปีที่แล้วมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นพันคันจะเห็นว่ารูปแบบการทำให้รถเป็นแบบอย่างนะครับของจังหวัดของประเทศเลยเป็นโมเดลรถเป็นโมเดลและอีกส่วนหนึ่งเราก็มียังรถตู้ VIP นะฮะ Airport Shuttle Bus ซึ่งก็เป็นอีกที่แรกหนึ่งของประเทศเหมือนกันที่ไปจอดนะโดยการสั่งการนะครับให้ดำเนินการของท่านอดีต
เมื่อก่อนเป็นรัฐมนตรีช่วยท่านอาคม อ๋อ เติมวิทยาภัยจิตนะครับ ครับ ทีนี้เป็นรัฐมนตรี ครับ ผมก็ได้ดำเนินการในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นการพัฒนาระบบขนส่งมวลชน ครับ ในการเรียกใช้บริการ ก็พูดได้ว่าในส่วนของสหกรณ์ลานาเดลดมีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ใช่ พยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของการให้บริการ ทีนี้เราพูดถึงในเรื่องของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นการกำลังสร้างแอปพลิเคชันร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทีนี้ในส่วนของเตรียมรถเมื่อกี้ท่านก็บอกแล้วมีการพัฒนารถให้ใหม่ขึ้นนะปรับปรุงให้ดีขึ้น และในส่วนของพนักงานขับรถล่ะครับ พนักงานขับรถเดี๋ยวนี้ส่วนหนึ่งนะฮะ ครับ เราทำระบบขนส่งใหม่ก็คือไม่ประจำเส้นทางคือ30นะฮะ เดี๋ยวนี้2,365 คันรถ2แถวแดงทั้งหมด ครับ ก่อนที่จะมีการติดป้าย30เนี่ยทางขนส่งทางทหารนะมทบ33 ครับ ต้องได้รับงานอบรมก่อนที่จะแจกป้าย30นะครับเราอบรมทุกวันศุกร์นะครับที่สำนักงานสหกรณ์โดยท่านขนส่งจังหวัดแล้วก็ทางมทบ33แล้วก็ตำรวจนะครับมาให้ความรู้เดี๋ยวนี้อบรมไปอยู่ประมาณ500คันนะฮะเหลืออีกประมาณสัก 2,000 เก็บ 2,000 คันครับถ้าจะพูดถึงในหน่วยงานของภาครัฐ แล้วก็การแต่งตัว ครับ นะฮะจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะใส่เสื้อที่ไม่ดูไม่เรียบร้อยไม่ใช่เสื้อขับรถไม่เรียบร้อยเดี๋ยวนี้ของเราเนี่ยมีชุดฟอร์มของสหกรณ์นะฮะเป็นชุดฟอร์มที่เป็นแบบอย่างนะฮะต้องมีประจำรถทุกคนนะคือคล้ายๆว่าเป็นกฎกติกามารยาทของการที่จะเข้ามาเป็นพนักงานขับรถถูกต้องไหมครับใช่แล้วต้องมีใบอนุญาตขับขี่อนุญาตโดยกรมการขนส่งทางบกนะฮะมีประวัติเช็คประวัติอะไรอย่างไรเลยพวกที่เป็นมีอาชญากรรมทำใบขับขี่ประเภทนี้ขับรถสาธารณะไม่ได้นะครับครับก็เรียนถามท่านนิดนึงครับเมื่อพูดถึงขนส่งจังหวัดแน่นอนถือว่าเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงตามกฎหมายในเรื่องของกระบวนการต่างๆรวมไปถึงเราได้เข้ามีการพูดจากันแล้วก็บูรณาการกันที่จะหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องรถฮูเบอร์หรือรถที่แลดูว่าก็ฟังดูแล้วน่าจะอยู่ในเครือข่ายของผิดกฎหมายเพราะว่ามันยังผิดอยู่ว่างั้นเถอะเรามีมาตรการยังไงมีการหารือกันอย่างไรบ้างครับสำหรับขนส่งจังหวัดกับในส่วนของสหกรณ์ลานนาเดลดครับก็ทางเรานะกับทางขนส่งจังหวัดนะฮะโดยท่านชันชัยกีฬาแปลงและมทบ33ก็เราก็ได้เรียกประชุมกับตำรวจนะครับตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เรียกประชุมบนหาทางแก้ไขช่วงที่มีเกิดวิกฤตตัวเนี้ยแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะหละหลวมไปหน่อยใช่ไหมฮะเพราะว่าในจุดเนี้ยก็เขาก็มีภารกิจเยอะนะครับทางกรมการขนส่งแต่นโยบายเขาชัดเจนอยู่แล้วว่ารถผิดกฎหมายเนี่ยไม่ถูกต้องเนี่ยเขาไม่ให้วิ่งอยู่แล้วก็เลยมีการเดี๋ยวนี้ต้องถ่ายรูปและส่งไปให้ทางตำรวจทางขนส่งถ่ายรูปอะไรฮะดำเนินการถ่ายรูปรถที่มารับนะฮะหรือรถผู้โดยสารหรือว่าคูเปอร์เลยแหละหรือรถต้องสงสัยอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ฮะไม่ต้องสงสัยเนี่ยมันรับเห็นเลยชัดเจนเลยครับไม่มีสงสัยแล้วเราจะรู้ยังไงชัดเจนเลยอย่างท่านอาจจะรู้อย่างกรณีของผมเนี่ยผมจะรู้ได้ไงว่ารถคันนี้เป็นฮูเบอร์หรือไม่ฮูเบอร์ก็เราจะมีแอปพลิเคชันของเขาอยู่ใช่ไหมฮะครับแล้วก็อย่างถือโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีแผนที่แล้วก็แอปจากเขาเราก็มีสายอยู่ในอูเบอร์เยอะแยะใช่ไหมฮะสายเนี่ยมารับอย่างบางคนเนี่ยคูเปอร์เนี่ยโอ้ยมีญาติเมืองนอกเป็นฝรั่งเป็นคนจีนครับโอ้ยมาทุกวันอ่ะญาติไม่หมดนะฮะญาติไปหมดนะฮะมันเป็นข้อที่เขาปฏิเสธอ่ะไม่ใช่เป็นญาติพี่น้องเป็นไรซึ่งคนทำผิดนะผมว่าไม่ยอมรับผิดครับใช่ไหมในเมื่อเรามีหลักฐานชัดเจนอ่ะไปถึงบางอ้อเขาก็ยอมรับก็โดนค่าปรับไปครับอันนี้แหละสอบสวนไปสอบสวนมาอูเบอร์จริงแต่ไปลงข่าวว่าไม่ใช่ไปคล้ายๆใช้สื่อตัวเนี้ยไปตีกับพือข่าวนะฮะวันนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นที่ได้พูดคุยชี้แจงนำเรียนกับคุณผู้ฟังที่ฟังรายการอยู่ก็เราต้องพูดตามข้อที่จริงนะครับข้อที่จริงผมว่าเอาข้อที่จริงมาคุยกันครับท่านครับในฐานะเป็นประธานสหกรณ์ลานนาเดินรถซึ่งก็ดูแลพูดง่ายๆว่ารถที่ให้บริการสาธารณะในจังหวัดเชียงใหม่แทบจะทุกชนิดฟังดูอย่างนั้นก็คือ4ล้อแดงนะรถแท็กซี่แล้วก็รถตู้ VIP ด้วยแล้วยังมีรถชนิดอื่นๆนี่ที่เราไม่มีฮะไม่มี3กลุ่มนะ3กลุ่มก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ทีนี้ประเด็นที่มีคุณผู้ฟังฝากถามเกี่ยวกับกรณี4ล้อแดงในสมาชิกของท่านเนี่ยอาจจะปฏิเสธลูกค้าในการที่จะรับลูกค้าท่านอยากจะบอกอย่างไรครับก็ส่วนหนึ่งนะฮะ
อย่างเรารับลูกค้าเนี่ย ถ้าไม่มีไปในเส้นทางเดียวกันนะ คือเรารับไปเดี๋ยวก็โดนลูกค้าโวยวายหาว่าเอาไปอ้อมไปอะไรบ้างนะฮะอย่างหน้ามอหลังมอเงี้ยมาคนละเส้นใช่ไหมเราไปอ้อมก็โวยวายว่าเราไปอ้อมโลกครับเราจะแก้ยังไงฮะท่านครับเราจะแก้ยังไงก็ส่วนหนึ่งถ้าไปในทิศทางเดียวกันเราไปอยู่แล้วฮะคือปฏิเสธตรงในหลักของเส้นทางเป็นหลักใช่เส้นทางเป็นหลักครับนะฮะก็เป็นประโยชน์นะผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่วันนี้ครับก็จะได้ยินได้ฟังเสียงของท่านประธานสหกรณ์ลานนาเดินรถท่านสิงห์คำนันติครับท่านครับท้ายสุดจริงๆฝากสั้นๆนิดนึงสำหรับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่รวมถึงนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการรถ4ล้อแดงรถแท็กซี่และก็รถตู้เชิญครับครับก็ในส่วนนี้ก็ไอ้ที่ผ่านมานะครับผมก็ต้องยอมรับในส่วนหนึ่งเนาะของ4ล้อแดงแท็กซี่นะฮะที่ไม่รับผู้โดยสารคนตั้งร่วม 2,000 กว่านะครับตั้งแต่ไม่มีความรู้ยันปริญญามันก็มีบ้างอันนี้ผมยอมรับไม่ใช่ว่ามีเลยนี่ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกครับนะฮะเพราะว่าในจุดเนี้ยเราต้องยอมรับในข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่าในส่วนของหน่วยงานที่รับผิดชอบในส่วนเนี้ยถ้าผมว่าถ้ามาทำงานนะฮะเรามาร่วมมือกันอย่างจริงจังอ่ะผมว่าแก้ไขไม่ยากหรอกครับถ้าร่วมมือช่วยกันเพราะว่าเชียงใหม่นะมันรองรับระบบขนส่งมามวลชนแหละของเราเนี่ย38 ปีนะครับได้พัฒนาไปแหมวันนี้ดีมากแล้วก็หมดเวลาจริงๆวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานสหกรณ์ลานนาเดินรถสิงห์คำนันติที่เข้าสายมาชี้แจงนำเรียนกับคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ขอบพระคุณมากครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับนั่นแหละครับเรื่องราวที่เราหยิบจับมาร้อยเรียงสำหรับประเด็นสดๆร้อนๆดูเวลาแล้วคุณหมดเวลาครับเจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับติดตามรับฟังรายการคุยข่าวเข้มดำเนินรายการโดยรัชตะสมรธินกรทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่3เชียงใหม่ FM 101.5 เมกะเฮิรตซ์ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 20:15 น.ถึง 21:00 น.